สหชาติทั้ง7หมายถึงมนุษย์สัตว์และสิ่งของที่เกิดวันเดียวกับเจ้าชายสิทธัตถะได้แก่พระนางยโสธราพระอานนท์นายชนะอมาตย์การุทายีม้าคันธกะต้นพระศรีมหาโพธิ์และขุมทรัพย์ทั้ง4พระยโสธราเถรีไม่ค่อยเป็นที่รู้จักหรือถูกพูดถึงมากนักในสังคมของชาวพุทธแต่ถ้าหากท่านทำการศึกษาค้นคว้าลงไปในรายละเอียดของท่านพระยโสธราเถรีอย่างลึกซึ้งแล้วก็บางทีความคิดดังกล่าวเบื้องต้นอาจจะต้องเปลี่ยนไปคำว่ายโสธรามาจากคำว่ายะสะหรือยศแปลว่าเกียรติความดีงามคำว่าทระมาจากคำว่าทริ แปลว่าการแบกรับการสนับสนุนเมื่อรวมกันจึงมีความหมายว่าผู้ทรงยศจะเห็นได้ว่าแม้แต่ชื่อของพระนางก็สะท้อนหรือบ่งบอกถึงอะไรบางอย่างที่เกิดขึ้นกับชีวิตของพระนางพระนางยโสธราเป็นพระราชธิดาในพระเจ้าสุปพุทธะแห่งโกริยะกับพระนางอมิตาแห่งสกกะมีพระเชษฐาพระองค์หนึ่งนามว่าพระเทวทัตชีวิตคู่ของพระนางได้เริ่มต้นขึ้นเมื่อพระชนสา16 ปีเมื่อได้เสกสมรสกับเจ้าชายสิทธัตถะและอยู่ครองรักกันมาเป็นเวลาถึง13 ปีจึงได้ประสูติการพระโอรสพระองค์แรกและพระองค์เดียวในขณะที่มีพระชนสา29 ปีซึ่งช่วงเวลานั้นเจ้าชายสิทธัตถะกำลังตัดสินพระทัยออกบวชหลังจากการพบกับเทวทูตทั้ง4และเมื่อพระเจ้าสุโธทนะนำข่าวพระกุมารประสูติใหม่มาแจ้งให้ทราบเจ้าชายสิทธัตถะทรงอุทานออกมาว่าราหุชาโตพันธนังชาตังแปลว่าบ่วงเกิดขึ้นแล้วพันธนาการเกิดขึ้นแล้วทั้งที่พระองค์กำลังตัดห่วงอะไรอื่นแล้วแต่กลับมีห่วงใหม่เกิดขึ้นมาผูกมัดมิให้พระองค์ออกผนวดหลังจากพระโอรสลาหุนประสูติได้เพียง7 วันคืนนั้นเจ้าชายสิทธัตถะลอบเสด็จออกจากพระราชวังในยามวิกาลเพื่อออกผนวดด้วยหัวอกของคนที่เป็นพ่อมีหรือที่จะไม่รักลูกการตัดสินพระทัยออกผนวดจึงต้องเร่งกระทำเพราะยิ่งนานวันความผูกพันก็จะเพิ่มเท่าทวีทำให้ยากในการที่จะตัดอาลัยแต่ถึงกระนั้นก็ตามก่อนจะเสด็จออกไปทรงไปที่ห้องพระบรมของพระยโสธราก่อนแต่เห็นว่าพระชายาหลับสนิทและทอดพระกรไว้เนื้อเศียรพระราหุลทรงเกิดความสิเนหาอาลัยครั้นจะอุ้มพระโอรสก็เกรงว่าพระชายาจะตื่นจึงจำต้องข่มพระทัยออกจากพระราชวังครั้นรุ่งสางพระนางยโสธราเศร้าโศกพระทัยยิ่งที่พระสวามีหายออกไปก็เพียรติดตามข่าวเจ้าชายสิทธัตถะอยู่เสมอด้วยความรักและความนับถือความพลัดพรากจากสิ่งอันเป็นที่รักที่ชอบใจคิดปรารถนาแล้วไม่ได้สมปรารถนาเป็นทุกข์ยิ่งนักเมื่อพระนางยโสธราทรงทราบว่าเจ้าชายสิทธัตถะได้ออกไปแสวงหาสัจธรรมเพื่อตรัสรู้พระองค์จึงทรงดำเนินพระชนชีพอย่างเรียบง่ายตามอย่างเจ้าชายสิทธัตถะเมื่อทราบข่าวว่าพระสวามีทรงนุ่งผ้าย้อมน้ำฝาดก็ทรงนุ่งผ้าย้อมน้ำฝาดบ้างเมื่อทราบว่าพระสวามีเสวยพระทหารหนเดียวพระนางก็เสวยพระกยาหารเพียงหนเดียวเมื่อทราบว่าพระสวามีทรงละที่นอนใหญ่ก็ทรงเอาผ้าปูนอนบนพระแท่นบรรทมขนาดน้อยเมื่อทราบว่าพระสวามีเว้นจากเครื่องหอมและดอกไม้พระนางก็เว้นจากเครื่องหอมและดอกไม้ซึ่งหากพิจารณาดูให้ดีจะเห็นว่านี่คือการรักษาศีล8และสำหรับผู้ที่รักษาศีล8ได้เป็นปกติสะท้อนถึงบารมีของพระนางได้เป็นอย่างดี
2 ปีหลังการตรัสรู้พระพุทธเจ้าจึงเสด็จไปยังกรุงกบิลพัสดุ์พระนางยโสธราไม่ยอมออกมาพบพระบรมศาสดาเก็บตัวอยู่แต่ในห้องร้องไห้คร่ำครวญเสียใจอย่างหนักเป็นที่น่าเวทนาอย่างยิ่งกับนางกำนันรับใช้และสงสารพระนางจับใจพระผู้มีพระภาคทรงรู้ได้ด้วยพระญาณว่าหากไม่เสด็จไปพบด้วยพระองค์เองพระนางคงจะต้องถึงแก่ความตายเพราะอาการใจสลายแน่นอนพระพุทธองค์จึงเสด็จไปหาที่ห้องของพระนางยโสธราโดยมีท่านพระโมคคัลลานะและท่านพระสารีบุตรไปด้วยดูก่อนสารีบุตรและโมคคัลลานะหากพระนางยโสธราแสดงปฏิกิริยาใดๆแม้จะต้องสัมผัสต้องกายของเราขอให้ท่านทั้งสองอย่าได้ห้ามพระนางเลยและเมื่อพระนางยโสธราได้พบกับพระผู้มีพระภาคทรงจับข้อพระพุทธบาททั้งสองเกลือกบนพระเศียรและถวายบังคมพระนางพร่ำพรรณนาตัดพ้อที่ทิ้งไปพระผู้มีพระภาคปลอบประโลมพระนางแล้วทรงตรัสมูลเหตุแห่งความจงรักภักดีและความรักที่มีต่อพระองค์ของพระนางยโสธราเรื่องจันทกินรีชาดกในสมัยหนึ่งพระโพธิสัตว์กำเนิดเป็นกินนอนมีนามว่าจันทกินนอนมีภรรยานามว่าจันทาทั้งคู่อาศัยอยู่ที่ภูเขาเงินชื่อว่าจันทบรรพตในป่าหิมพานต์เมื่อถึงฤดูแล้งทั้งคู่จึงพากันลงมาจากภูเขาเที่ยวเก็บเล็มของหอมกินเกสรดอกไม้เหนี่ยวเถาชิงช้าร้องเพลงอย่างมีความสุขเสียงเพลงที่แสนจะไพเราะนี่เองเป็นเหตุให้พระเจ้าพรหมทัตผู้ครองพระนครพาราณสีซึ่งมีอุปนิสัยชอบล่าสัตว์เป็นอาหารเพียงพระองค์เดียวเมื่อพระราชาทอดพระเนตรเห็นจันทากินรีแล้วทรงมีจิตปฏิพัทธ์ในกินรีทรงคิดว่าถ้ายิงกินนอนให้สิ้นชีวิตก็จะได้อยู่ร่วมกับกินรีดังนั้นจึงใช้อาวุธยิงจันทกินนอนจันทกินนอนถูกยิงได้รับความเจ็บปวดอย่างมากได้รำพันถึงชีวิตที่กำลังจะตายมีความเศร้าโศกที่ยิ่งใหญ่เนื่องจากนางจันทาจะต้องเศร้าโศกถึงตนเป็นอย่างมากจากนั้นก็สิ้นสติไปฝ่ายจันทากินรีก็ร้องไห้เพราะความเศร้าโศกถึงสามีเป็นอย่างมากเมื่อพระราชาปรากฏพระองค์ออกมาพร้อมด้วยอาวุธเมื่อจันทาเห็นก็คิดว่าโจรผู้นี้คงยิงสามีของนางจึงหนีขึ้นไปอยู่บนยอดเขาพลางต่อว่าพระราชาว่าพระราชบุตรใดยิงสามีของนางเพื่อให้เป็นม่ายเป็นคนเลวขอให้มารดาและชายาของพระราชบุตรนั้นได้รับสนองความโศกเศร้านี้บ้างพระราชาจึงตรัสปลอบจันทากินรีไม่ให้เศร้าโศกและจะแต่งตั้งให้เป็นอัครมเหสีของพระองค์แต่จันทากินรีปฏิเสธถึงแม้จะต้องตายก็จะไม่ยอมเป็นของคนที่ฆ่าสามีของนางเมื่อพระราชาได้ฟังดังนั้นก็หมดความรักใคร่จึงเสด็จไปอย่างหมดเยื่อใยจันทากินรีได้อุ้มพระโพธิสัตว์กลับขึ้นสู่ยอดภูเขาเฝ้าลำพึงลำพันว่าชีวิตต่อจากนี้จะทำอย่างไรเมื่อไม่ได้เห็นหน้ากินนอนผู้เป็นสามีอีกต่อไปแล้วเมื่อความเศร้าโศกเสียใจโถมเข้าทับทวีนางจึงกล่าวเพ่งโทษเทวดาว่าหายไปไหนกันหมดจึงไม่มาดูแลรักษาสามีของนางเรื่องนี้ทำให้ร้อนไปถึงท่านท้าวสักกะท่านได้แปลงเป็นพราหมณ์ถือกุนทีน้ำมารดที่พระโพธิสัตว์จนทำให้ฟื้นคืนชีพกลับมาจันทากินรีเห็นดังนั้นก็เกิดความดีใจไหว้แทบเท้าพราหมณ์ซึ่งพราหมณ์ก็ได้กล่าวเตือนทั้งสองไม่ให้ลงจากเขาจันทบรรพตไปในถิ่นของมนุษย์อีกต่อไปพระพุทธองค์ทรงแสดงพระธรรมเทศนานี้แล้วตรัสว่าไม่ใช่แค่ในบัดนี้เท่านั้นแม้ในครั้งก่อนพระนางยโสธราก็ไม่ได้เอาใจออกห่างจากพระองค์ไม่ใช่หญิงที่ผู้อื่นจะนำไปได้แล้วทรงประชุมชาดกว่าพระราชาในครั้งนั้นได้มาเกิดเป็นเทวทัตท้าวสักกะได้มาเกิดเป็นอนุรุทธะจันทากินรีได้มาเกิดเป็นมารดาของราหุล
ส่วนจันทกินนรได้มาเกิดเป็นพระตถาคตเมื่อฟังพระธรรมเทศนาเรื่องนี้จบพระนางยโสธราก็ได้บรรลุโสดาปัตติผลรักเดียวใจเดียวของพระนางยิ่งใหญ่นักจึงสมเป็นคู่พระบารมีของพระพุทธองค์ได้ต่อมาจึงให้พระโอรสราหุลตามเสด็จพระพุทธองค์และออกบวชเป็นสามเณรรูปแรกในพระพุทธศาสนาขณะมีอายุได้7 ขวบในเวลาต่อมาเมื่อพระเจ้ามหานามะขึ้นเสวยราชสมบัติแทนพระเจ้าสุโธทนะพระนางประชาบดีโคตมีพร้อมด้วยหญิงอีก500 คนออกบวชเป็นภิกษุณีในเวลาต่อมาพระนางยโสธรามีพระประสงค์ที่จะบวชเป็นภิกษุณีบ้างจึงบริจาคทรัพย์สินที่ทรงครอบครองไว้ทั้งหมดทั้งไร่นาและข้าทาสบริวารและก็ได้บวชในสำนักของพระมหาประชาบดีโคตมีนามว่าพระยโสธราเถรีและท่านใช้เวลาบำเพ็ญเพียรเจริญวิปัสสนาเพียงครึ่งเดือนก็บรรลุเป็นพระอรหันต์พระพุทธเจ้าจึงทรงแต่งตั้งให้พระยโสธราเถรีเป็นเอตทัคคะด้านอภิญญาใหญ่ทั้งนี้ก็เพราะท่านสามารถระลึกชาติได้ถึงอสงไขยหนึ่งกับอีก100,000 กับเพียงครั้งเดียวนับว่าเป็นเรื่องที่น่าอัศจรรย์มากพระพุทธเจ้าทรงยกย่องพระยโสธราเถรีว่าเป็นเอตทัคคะถึง6 ด้านคือ 1. แสดงฤทธิ์เหนือสามัญชนได้ 2. มีหูทิพย์ฟังเสียงได้ในที่ไกลได้ 3. ทายใจผู้อื่นได้ 4. ระลึกชาติได้ 5. มีตาทิพย์มองเห็นในที่ไกลได้ 6. ทำเรื่องหมองใจให้คลายสิ้นไปได้และเมื่อพระมหาประชาบดีโคตมีเถรีนิพพานล่วงไปแล้วพระยโสธราเถรีจึงเป็นใหญ่ในหมู่ภิกษุณีปกครองภิกษุณี100,000 รูปการรับฟังพระพุทธเจ้าตรัสเรื่องจันทกินนรชาดกนั้นทำไมจึงทำให้พระนางยโสธราบรรลุโสดาปัตติผลบางท่านอาจจะฟังเรื่องราวของชาดกแล้วก็ปล่อยผ่านไปไม่มีสิ่งใดสะกิดใจเหมือนฟังเรื่องเล่าธรรมดาหรือบางท่านอาจจะปรามาสพระรัตนตรัยไม่เชื่อในเรื่องดังกล่าวเคยได้ยินนักเทศน์บางท่านกล่าวว่าชาดกที่พระพุทธเจ้าตรัสนั้นไม่ใช่เรื่องจริงเป็นเรื่องที่พระพุทธเจ้าแต่งขึ้นดังนั้นจึงไม่ต้องซีเรียสฟังเอาพอสนุกก็พอแต่ถ้าหากเราฟังเรื่องราวดังกล่าวจนจบพระพุทธเจ้าประชุมชาดกว่าพระเจ้าพลาณสีมาเกิดเป็นเทวทัตท่านท้าวสักกะในสมัยนั้นมาเกิดเป็นท่านพระอนุรุทธะจันทากินรีมาเกิดเป็นพระนางยโสธราส่วนจันทกินนรก็คือพระพุทธองค์นั่นเองซึ่งถ้าหากเรื่องนี้เป็นเรื่องที่แต่งขึ้นพระพุทธเจ้าจะไม่สรุปในตอนท้ายเช่นนั้นทั้งนี้เพราะสิ่งที่พระพุทธองค์ตรัสจะไม่ตรัสในสิ่งที่ไม่เป็นความจริงเพราะว่าพระองค์เป็นพระพุทธเจ้าฉะนั้นการนำเรื่องราวในอดีตชาติมาตรัสสอนประกอบธรรมแม้จะมีคำว่าชาดกต่อท้ายก็ไม่ได้หมายความว่าเป็นเรื่องแต่งขึ้นหรือเรื่องไม่จริงดังนั้นเราจึงไม่ควรปรามาสโดยความรู้เท่าไม่ถึงการเพราะนั่นมีโทษที่จะต้องได้รับในอนาคตข้างหน้านี้อย่างแน่นอนกับคำถามว่าเพราะเหตุใดพระนางยโสธราจึงบรรลุเป็นโสดาปัตติผลจุดเริ่มต้นของเรื่องนี้อยู่ตรงที่การที่พระนางยโสธราถือวัดปฏิบัติตามเจ้าชายสิทธัตถะการนุ่งห่มผ้าย้อมฝาดการเสวยพระกยาหารเพียงมื้อเดียวการไม่นอนในที่นอนที่นุ่มหนาการละเว้นจากของหอมและดอกไม้ทั้งหมดนี้คืออาการของการรักษาศีล 8เป็นการรักษาศีล 8ที่บริบูรณ์โดยที่พระนางก็ไม่รู้ตัวประการต่อมาคือการที่ได้พบกับพระพุทธเจ้านำมาซึ่งความเลื่อมใสศรัทธาในคุณของพระรัตนตรัยประการสุดท้ายคือการได้ฟังธรรมจากพระพุทธเจ้าในเรื่องจันทกินรีชาดกฟังแล้วเกิดดวงตาเห็นธรรมก็มีคำถามต่อไปอีกว่าที่ว่าเห็นยังไง
คำตอบก็คือเห็นทุกข์และความทุกข์นี้ไม่ใช่ทุกข์ครั้งแรกแต่มันทุกข์มานับแสนชาติต้องร้องไห้ต้องเศร้าโศกรำไรรำพันในความไม่สมหวังในความพลัดพรากจากของรักของชอบใจและหากว่าเราต้องเกิดอีกก็ต้องทุกข์แบบนี้ไปอีกไม่มีวันสิ้นสุดนับจากนี้ไปเราจะเลิกทุกข์ขอเกิดชาตินี้เป็นครั้งสุดท้ายตรงนี้คืออารมณ์รักพระนิพพานได้เกิดขึ้นแล้วเมื่ออาการทั้งสามอย่างนี้เกิดขึ้นครบถ้วนบริบูรณ์การบรรลุโสดาปัตติผลจึงบังเกิดความเศร้าโศกที่เคยฝังอยู่ในดวงจิตก็ค่อยๆคลายตัวและหายไปในที่สุดจะเห็นได้ว่าอารมณ์รักใคร่เสน่หานั้นค่อยๆคลายตัวลงแม้แต่พระโอรสที่รักเป็นแก้วตาดวงใจก็ยังทรงละได้อนุญาตให้ออกบวชเป็นสามเณรรูปแรกในพุทธศาสนาขณะที่มีอายุ7 ขวบตรงนี้สะท้อนถึงปัญญาบารมีของพระนางยโสธราทั้งนี้ก็เพราะหลังจากนั้นอีกไม่นานพระนางก็ออกบวชเป็นภิกษุณีไม่มีความห่วงกังวลในเรื่องของพระโอรสอีกต่อไปใช้ระยะเวลาสั้นๆเพียง15 วันก็บรรลุเป็นพระอรหันต์และสิ่งที่ติดตามมาพร้อมกับการบรรลุเป็นพระอรหันต์นั้นก็คืออภิญญาใหญ่ก็มีคำถามต่อมาอีกว่าทำไมถึงเรียกว่าอภิญญาใหญ่ก็ติดตามรับชมได้ในคลิปวิดีโอต่อไปซึ่งบางทีอาจจะทำให้เราเกิดความรู้สึกให้ความเคารพศรัทธาแก่พระยโสธราเถรีมากกว่าที่ผ่านมาขอขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมขอบคุณท่านที่ให้กำลังใจในการทำคลิปด้วยการมอบซุปเปอร์แซงและขอขอบคุณท่านที่ให้การสนับสนุนช่องด้วยการสมัครเป็นสมาชิกขอบคุณที่กดไลค์และกดแชร์แบ่งปันเป็นธรรมทานขอบคุณที่กดติดตามและกดกระดิ่งขอให้มีความสุขทุกท่านสวัสดีครับ